ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องราวที่เต็มไปด้วยหยดน้ำตาและความหลอกลวงครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหลังม่านสีเทา เพราะความจริงมักถูกซ่อนไว้หลังม่าน เรื่องราวในวันนี้จะพาคุณย้อนกลับไปสำรวจรอยร้าวในหัวใจของหญิงสาวคนหนึ่งที่เริ่มต้นจากความอ้างว้างจนนำไปสู่มหกรรมแห่งการต้มตุ๋นที่พรากทุกอย่างไปจากชีวิตเธอ ในค่ำคืนที่เงียบสงัดมีเพียงเสียงพัดลมที่หมุนวนอยู่เบื้องบนขวัญจ้องหน้าจอโทรศัพท์มือถือในห้องพักที่ดูจะกว้างเกินไปสำหรับคนตัวคนเดียวเธอเป็นผู้หญิงทำงานวัย35ที่มีหน้าที่การงานมั่นคงแต่ลึกๆในใจกลับมีความโหว่ที่เงินทองก็ถมไม่เต็มความเหงาในเมืองใหญ่เป็นเหมือนพิษร้ายที่ค่อยๆกัดกินหัวใจเธอทีละน้อยจนกระทั่งมีข้อความหนึ่งเด้งขึ้นมาในแอปพลิเคชัน Telegram มันเป็นชื่อบัญชีที่เธอไม่รู้จักรูปโปรไฟล์เป็นชายหนุ่มใบหน้าคมเข้มดวงตาดูอบอุ่นและมีความมั่นใจเขาใช้ชื่อว่าวินข้อความแรกนั้นช่างเรียบง่ายเขาบอกว่าขอโทษที่ทักมาผิดคนแต่โปรไฟล์ของเธอดูเหมือนเพื่อนเก่าที่เขาไม่ได้เจอมานานขวัญที่ปกติจะเป็นคนระแวดระวังกลับรู้สึกว่าคำขอโทษนั้นสุภาพและดูไม่มีพิษมีภัยเธอตอบกลับไปตามมารยาทว่าไม่ใช่คนที่คุณตามหาหรอกค่ะแต่นั่นคือจุดเริ่มต้นของกับดักที่ถูกวางไว้อย่างประณีตวินชวนเธอคุยต่ออย่างลื่นไหลเขาไม่ได้เริ่มด้วยเรื่องเงินหรือการลงทุนแต่เขาเริ่มด้วยเรื่องของความโดดเดี่ยวเรื่องของการทำมาหากินในกรุงเทพและเรื่องของความฝันที่อยากจะมีใครสักคนคอยรับฟังเวลาที่เหนื่อยล้าทุกประโยคที่วินพิมพ์มามันเหมือนเขารู้ใจเธอไปหมดเขาบอกว่าเขาเป็นนักวิเคราะห์การเงินที่ทำงานหนักจนไม่มีเวลาหาความสุขให้ตัวเองความสำเร็จของเขาแลกมาด้วยความโดดเดี่ยวขวัญเริ่มรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้คือกระจกเงาของเธอเองจิตวิทยาการสร้างพวกพ้องทำงานได้ผลเสมอเมื่อคนเรากำลังอ่อนแอวินไม่ได้เร่งรัดเขาใช้เวลาเป็นสัปดาห์ในการสร้างความไว้ใจส่งรูปอาหารเช้าส่งรูปท้องฟ้ายามเย็นและคอยถามไถ่ว่าวันนี้เหนื่อยไหมทานข้าวหรือยังคำถามพื้นฐานที่คนเหงาโหยหามากที่สุดจนกระทั่งคืนหนึ่งวินเริ่มเปิดประเด็นเรื่องความมั่นคงในอนาคตเขาบอกขวัญว่าเขาอยากให้เธอสบายกว่านี้ไม่อยากให้ต้องตื่นเช้าไปทำงานงกๆไปจนเกษียณเขาเล่าเรื่องการลงทุนในแพลตฟอร์มหนึ่งที่เขาศึกษามาอย่างดีและเขาก็ทำกำไรจากมันได้มหาศาลวินส่งภาพกราฟและยอดเงินในบัญชีให้เธอดูแต่นั่นไม่ใช่จุดสำคัญจุดสำคัญคือเขาพูดว่าเรามาสร้างอนาคตไปด้วยกันนะขวัญผมอยากให้เรามีบ้านมีรถและมีชีวิตที่คู่ควรกับความเหนื่อยยากของเราคำว่าเราคำเดียวที่ทำให้กำแพงในใจของขวัญพังทลายลงอย่างราบคาบขวัญตัดสินใจโอนเงินก้อนแรกจำนวน 50,000 บาทไปตามคำแนะนำของเขาเธอไม่ได้คิดว่ามันคือการลงทุนแต่มันคือตั๋วใบแรกเพื่อไปสู่ชีวิตคู่ที่เธอฝันถึงวินบอกเธอว่าไม่ต้องกลัวเขาจะคอยดูแลทุกขั้นตอนและเพียงไม่กี่ชั่วโมงยอดในหน้าจอก็แสดงกำไรเพิ่มขึ้นมาถึง 10,000 บาทขวัญรู้สึกตื่นเต้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนความโลภที่ถูกเคลือบด้วยความรักมันช่างหอมหวานเหลือเกินโดยที่เธอหารู้ไม่ว่าม่านสีเทาผืนใหญ่กำลังค่อยๆเลื่อนมาปิดบังความจริงที่โหดร้ายและนี่คือก้าวแรกที่เธอกำลังจะเดินลงไปในเหวที่มองไม่เห็นก้นหลังจากผลกำไรก้อนแรกปรากฏขึ้นในหน้าจอความไว้ใจของขวัญที่มีต่อวินก็พุ่งสูงขึ้นจนเกินขีดจำกัดของเหตุผลในพาร์ทที่แล้วเราเห็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่สร้างขึ้นบนความเหงาและตอนนี้ม่านแห่งการลวงหลอกกำลังจะเปิดกว้างขึ้นกว่าเดิมวินยังคงทำหน้าที่เป็นคนรักในอุดมคติอย่างไม่มีที่ติเขาโทรหาเธอด้วยเสียงนุ่มนวลผ่านแอปพลิเคชัน Telegram ทุกครั้งที่คุยกันเขาจะสอดแทรกเรื่องการวางแผนชีวิตคู่เสมอเขาบอกว่าตอนนี้เขากำลังมองหาที่ดินสักแปลงเพื่อสร้างบ้านที่เขาจะอยู่กับเธอในอนาคตการพูดถึงอนาคตที่จับต้องได้แบบนี้คือจิตวิทยาชั้นยอดที่ทำให้เหยื่อรู้สึกว่าการลงทุนครั้งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องตัวเลขแต่มันคือเรื่องของชีวิตขวัญเริ่มถอนเงินจากบัญชีออมทรัพย์ที่เธอสะสมมาตลอด10 ปีออกมาทีละก้อนวินแนะนำให้เธอลงเพิ่มอีก 200,000 บาทเพื่อเข้าสู่ระดับการลงทุนที่ได้ผลตอบแทนสูงกว่าเดิมเขาบอกว่าตอนนี้ตลาดกำลังเป็นใจถ้าพลาดจังหวะนี้ไปอาจจะต้องรออีกนานขวัญเริ่มลังเลเล็กน้อยเพราะนั่นคือเงินเก็บก้อนใหญ่ของเธอแต่วินก็ใช้ไม้ตายเดิมคือการแสดงความน้อยใจเขาอุตส่าห์หวังดีอยากให้เรา2 คนสบายถ้าขวัญไม่เชื่อใจเขาก็ไม่เป็นไรเขาแค่อยากทำเพื่ออนาคตของเราจริงๆ
เมื่อเจอคำว่าไม่เชื่อใจเข้าไปขวัญก็เกิดอาการรู้สึกผิดเธอไม่อยากเสียผู้ชายที่แสนดีคนนี้ไปเพียงเพราะเรื่องเงินเธอตัดสินใจโอนเงิน200,000 บาทนั้นไปทันทีและคราวนี้ตัวเลขในระบบก็พุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วเหมือนเดิมขวัญเห็นยอดเงินในพอร์ตจำลองพุ่งไปเกือบ400,000 บาทเธอรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นเศรษฐีใหม่ความมั่นใจเริ่มบังตาจนเธอมองข้ามสัญญาณเตือนภัยต่างๆไปสิ้นแม้แต่ตอนที่เพื่อนสนิทของเธอเตือนว่าระวังนะแอปพวกนี้มันปลอมกันได้ขวัญกลับโกรธเพื่อนและมองว่าเพื่อนอิจฉาที่เธอได้แฟนรวยและเก่งเรื่องการเงินจิตวิทยาของเหยื่อที่ถูกครอบงำด้วยความหวังมักจะเป็นแบบนี้คือการสร้างกรอกป้องกันความจริงเพื่อปกป้องความฝันของตัวเองวินเริ่มกดดันหนักขึ้นในสัปดาห์ต่อมาเขาบอกว่ามีโครงการลงทุนพิเศษที่เป็นความลับวงในซึ่งต้องใช้เงินลงทุนขั้นต่ำ1 ล้านบาทเขาบอกว่าเขามีอยู่แล้ว500,000 บาทแล้วอยากให้ขวัญช่วยเติมอีก500,000 บาทเพื่อที่จะคว้ากำไร5 เท่าในครั้งเดียวนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญขวัญไม่มีเงินสดเหลือมากขนาดนั้นแล้ววินจึงเริ่มแนะนำให้เธอเอาคอนโดที่เธอผ่อนอยู่ไปจำนองหรือกู้สินเชื่อส่วนบุคคลเขาบอกเธอว่าขวัญเชื่อผมนะครั้งเดียวเท่านั้นแล้วเราจะไปใช้ชีวิตที่ต่างประเทศด้วยกันเราจะไม่ต้องกลับมาทำงานงกๆแบบนี้อีกคำทูตที่ดูเหมือนสวงสวรรค์นั้นแท้จริงแล้วคือเสียงเพรียกจากนรกขวัญเริ่มเดินสายกู้เงินจากทุกแหล่งที่เธอจะหาได้ความเครียดเริ่มเกาะกินหัวใจแต่เธอก็ปลอบตัวเองว่ามันคือการลงทุนเพื่อความรักทุกครั้งที่เธอโอนเงินไปวินจะส่งข้อความหวานๆมารางวัลเสมอทำให้เธอรู้สึกว่าเงินที่เสียไปมันช่างคุ้มค่าเหลือเกินแต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเมื่อเธอพยายามจะถอนเงินก้อนเล็กๆออกมาเพื่อจ่ายค่าบัตรเครดิตระบบกลับแจ้งว่าบัญชีของเธอกำลังถูกตรวจสอบและต้องโอนเงินค่าธรรมเนียมเพิ่มอีก200,000 บาทเพื่อปลดล็อกขวัญใจหายวูบเธอรีบทักไปหาวินด้วยมือที่สั่นทะทานแต่คำตอบที่ได้รับกลับทำให้เธอเริ่มรู้สึกถึงความหนาวเหน็บที่ขั้วหัวใจเพราะวินบอกว่าขวัญต้องรีบหาเงินมาจ่ายนะไม่งั้นเงินที่ลงไปทั้งหมดจะสูญเปล่าและเขาก็ช่วยเธอไม่ได้แล้วความหนาวเหน็บที่เริ่มเกาะกินใจของขวัญไม่ใช่เพราะอุณหภูมิในห้องแต่มันคือความว่างเปล่าที่เกิดขึ้นหลังจากวินบอกว่าเขาช่วยอะไรเธอไม่ได้แล้วถ้าเธอไม่หาเงินมาปลดล็อกบัญชีข้อความนั้นเหมือนสายฟ้าที่ฟาดลงมากลางใจทรัพย์สินที่เธอเพียรสร้างมาทั้งชีวิตกำลังจะกลายเป็นศูนย์เพียงเพราะระบบที่เธอก็ไม่เข้าใจว่ามันทำงานอย่างไรขวัญจ้องมองหน้าจอเทเลแกรมด้วยดวงตาที่พร่ามัวหยดน้ำตาอุ่นๆไหลอาบแก้มเธอพิมพ์ข้อความไปด้วยมือที่สั่นเทาถามวินว่าไม่มีทางอื่นเลยเหรอวินหายไปนานเกือบชั่วโมงก่อนจะตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงที่เปลี่ยนไปเล็กน้อยมันดูห่างเหินและกดดันอย่างบอกไม่ถูกวินบอกว่าเขาเองก็นอนไม่หลับเหมือนกันเพราะเงินของเขาก็ติดอยู่ในนั้นตั้งหลายแสนเขาโทษเป็นเพราะขวัญทำรายการผิดพลาดเองในตอนแรกทำให้ระบบตรวจพบความผิดปกติจิตวิทยาการป้ายความผิดให้เหยื่อได้ผลเสมอขวัญเริ่มรู้สึกผิดเธอเริ่มเชื่อว่าทั้งหมดนี้คือความสะเพร่าของเธอเองและถ้าเธอไม่รับผิดชอบเธอก็จะกลายเป็นคนที่ทำลายอนาคตของเขาและเธอวินเริ่มหวานล้อมอีกครั้งด้วยน้ำเสียงที่ดูเหมือนจะเห็นใจเขาบอกว่าเขาไปยืมเงินเพื่อนมาให้ได้แค่บางส่วนเท่านั้นส่วนที่เหลืออีก200,000 บาทขวัญต้องหามาให้ได้ภายในวันรุ่งขึ้นไม่อย่างนั้นบัญชีจะถูกระงับถาวรคืนนั้นขวัญไม่ได้นอนเลยแม้แต่นาทีเดียวเธอนั่งรื้อดูสมุดบัญชีและทรัพย์สินที่เหลืออยู่สิ่งเดียวที่พอจะเปลี่ยนเป็นเงินได้ทันทีคือทองคำแท้ที่เป็นของขวัญจากแม่ในวันรับปริญญาและแหวนเพชรที่เธอซื้อให้ตัวเองเป็นรางวัลจากการทำงานหนักขวัญรู้สึกเหมือนหัวใจถูกกรีดตอนที่ต้องหยิบของเหล่านั้นใส่กระเป๋าไปโรงรับจำนำในตอนเช้าตรู่ความละอายใจต่อครอบครัวตีรวนกับความหวังที่วินป้อนให้ว่าทุกอย่างจะเรียบร้อยถ้าเราผ่านจุดนี้ไปได้เมื่อเงิน200,000 บาทถูกโอนเข้าสู่ระบบตามคำสั่งของตัวแทนฝ่ายบริการลูกค้าที่วินแนะนำขวัญนั่งจ้องหน้าจอด้วยใจระทึกเธอหวังจะเห็นปุ่มถอนเงินเปลี่ยนเป็นสีเขียวแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับกลายเป็นฝันร้ายที่ซ้อนทับฝันร้ายหน้าจอเด้งข้อความใหม่ขึ้นมาว่าการถอนเงินจำนวนมากต้องมีการชำระภาษีเงินได้ล่วงหน้าอีก15%ของยอดทั้งหมดขวัญแทบจะกรีดร้องออกมากลางร้านกาแฟที่เธอนั่งอยู่เธอโทรหาวินทันทีคราวนี้วินรับสาย
แต่เสียงของเขามีเสียงลมแรงๆเหมือนเขากำลังรีบไปไหนสักแห่งเขาบอกว่าขวัญต้องใจเย็นๆภาษีมันคือเรื่องปกติของโลกการเงินเขาเองก็กำลังหาทางช่วยอยู่แต่น้ำเสียงที่เคยนุ่มนวลกลับแฝงด้วยความรำคาญที่ซ่อนไม่มิดขวัญเริ่มมองเห็นเงาตะคุ่มของความจริงที่ซ่อนอยู่หลังม่านนั้นความรักที่เคยอบอุ่นเริ่มกลายเป็นโซ่ตรวนที่รัดคอเธอให้หายใจไม่ออกวินทิ้งท้ายไว้ว่าถ้าไม่อยากให้เงินล้านหายไปต่อหน้าต่อตาก็ต้องสู้ให้ถึงที่สุดนะขวัญผมอยู่ข้างคุณเสมอประโยคที่เคยฟังดูเป็นกำลังใจตอนนี้มันกลับฟังดูเหมือนคำขู่ที่เลือดเย็นที่สุดเท่าที่เธอเคยได้ยินมาและในขณะที่เธอกำลังสิ้นหวังนั่นเองเธอก็เหลือบไปเห็นรูปถ่ายหนึ่งในหน้าโปรไฟล์ของวินที่เขาเผลอโพสต์ลงในกระดานข่าวสารมันคือรูปวิวจากหน้าต่างออฟฟิศของเขาแต่มันมีบางอย่างที่ดูไม่ชอบมาพากลบางอย่างที่ทำให้หัวใจของเธอเต้นผิดจังหวะรอยร้าวเล็กๆบนม่านที่ปิดบังความจริงเริ่มขยายกว้างขึ้นเมื่อขวัญสังเกตเห็นรายละเอียดในรูปถ่ายที่วินเผลอโพสต์ไว้มันคือป้ายโฆษณาที่อยู่นอกหน้าต่างตึกสูงซึ่งเป็นภาษาเพื่อนบ้านไม่ใช่กรุงเทพมหานครอย่างที่เขาเคยบอกว่าทำงานอยู่แถวสาทรความสงสัยเริ่มก่อตัวเป็นพายุในใจเธอเริ่มนำรูปโปรไฟล์ของวินไปค้นหาในโปรแกรมค้นหารูปภาพบนอินเทอร์เน็ตและวินาทีที่ผลลัพธ์ปรากฏขึ้นมาขวัญรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบถล่มลงมาทับตัวเธอรูปของชายหนุ่มที่เธอคุยด้วยมาตลอดหลายเดือนแท้จริงแล้วคือนายแบบชาวเกาหลีที่มีชื่อเสียงซึ่งถูกมิจฉาชีพนำรูปมาแอบอ้างลมหายใจของเธอกระชั้นสั้นความจริงที่น่ากลัวเริ่มผุดขึ้นมาทีละอย่างแต่ที่น่ากลัวกว่านั้นคือความจริงที่ว่าเธอยังอยากให้มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดจิตวิทยาของคนที่สูญเสียไปมหาศาลมักจะสร้างกลไกป้องกันตัวที่เรียกว่าการปฏิเสธความจริงขวัญพยายามหลอกตัวเองว่าวินอาจจะแค่เอารูปคนอื่นมาใส่เพราะอยากดูดีในสายตาเธอแต่เรื่องเงินและการลงทุนน่าจะเป็นเรื่องจริงเธอตัดสินใจลองใจวินด้วยการแกล้งบอกว่าตอนนี้เธอไม่มีเงินเหลือเลยแม้แต่บาทเดียวและเธอกำลังจะไปแจ้งความเพราะสงสัยว่าระบบถูกโกงปฏิกิริยาของวินเปลี่ยนไปอย่างฉับพลันจากชายหนุ่มที่แสนดีกลายเป็นปีศาจร้ายในคราบตัวอักษรเขาไม่ได้ปลอบโยนเธออีกต่อไปแต่เขากลับขู่ว่าถ้าเธอไปแจ้งความเขาจะเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวและรูปภาพที่เธอเคยส่งให้เขาดูทั้งหมดและเงินที่เธอลงไปก็จะไม่มีวันได้คืนแม้แต่บาทเดียวเพราะเขาถือว่าเธอเป็นคนทำลายระบบเองความสัมพันธ์ที่สร้างบนคำว่าเรากลายเป็นสงครามประสาทที่ขวัญเป็นฝ่ายถูกต้อนเข้ามุมอับเธอเริ่มมองไปรอบห้องพักที่เคยเป็นวิมานตอนนี้มันกลายเป็นกรงขังที่เต็มไปด้วยหนี้สินและใบแจ้งหนี้จากบัตรเครดิตหลายใบที่เธอรูดจนเต็มวงเงินขวัญเริ่มเก็บตัวเงียบไม่กล้ารับโทรศัพท์จากเพื่อนหรือคนในครอบครัวความอับอายมันค้ำคอจนเธอไม่สามารถเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครได้เธอรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นคนโง่ที่เอาชีวิตไปแขวนไว้กับตัวอักษรบนหน้าจอโทรศัพท์ในขณะที่เธอกำลังจมดิ่งสู่ก้นบึ้งของความซึมเศร้าข้อความจากเทเลแกรมก็เด้งขึ้นมาอีกครั้งแต่คราวนี้ไม่ใช่จากวินมันมาจากบัญชีที่ใช้ชื่อว่าฝ่ายตรวจสอบความปลอดภัยระดับสูงเขาบอกว่าเขาทราบเรื่องที่ขวัญถูกพนักงานที่ชื่อวินโกงเงินและเขาต้องการจะช่วยเหลือเธอในการดึงเงินคืนทั้งหมดข้อความนี้เหมือนฟางเส้นสุดท้ายที่ลอยมาให้คนกำลังจมน้ำคว้าไว้ขวัญเริ่มมีความหวังริบหรี่อีกครั้งบุคคลปริศนาคนนี้บอกว่าเขามีรหัสลับที่จะเจาะเข้าไปในระบบเพื่อโอนเงินกลับคืนสู่บัญชีของเธอได้โดยตรงแต่การกระทำนี้มีความเสี่ยงมากเขาจึงต้องขอค่าธรรมเนียมในการดำเนินการเป็นเงินสดจำนวน 100,000 บาทเพื่อจ่ายให้แก่คนในที่คอยอำนวยความสะดวกขวัญนั่งจ้องข้อความนั้นนานนับชั่วโมงความคิดในหัวตีกันยุ่งเหยิงใจหนึ่งบอกว่านี่คือกับดักซ้อนกับดักแต่อีกใจหนึ่งที่ถูกความสิ้นหวังครอบงำกลับกระซิบว่านี่อาจจะเป็นทางรอดเดียวที่เธอเหลืออยู่ด้วยความมืดบอดทางปัญญาที่เกิดจากความเครียดสะสมขวัญตัดสินใจโทรหาแม่ของเธอเป็นครั้งแรกในรอบเดือนเสียงของแม่ที่ถามด้วยความห่วงใยว่าเป็นยังไงบ้างลูกสบายดีไหมทำให้ขวัญเกือบจะปล่อยโฮออกมาแต่เธอต้องกลั้นไว้และโกหกคำโตออกไปว่าเธอต้องการเงิน 100,000 บาทเพื่อไปลงทุนขยายธุรกิจที่ทำร่วมกับเพื่อนและสัญญาว่าจะคืนให้ในเร็วร้างแม่ที่ไม่เคยระแวงลูกสาวเลยตกลงจะโอนเงินเก็บก้อนสุดท้ายจากการขายพืชผลทางการเกษตรมาให้ขวัญวางสายพร้อมกับความรู้สึกผิดที่หนักอึ้งเหมือนแบกภูเขาไว้บนอกแต่เธอก็เลือกที่จะเดินหน้าต่อโดยหารู้ไม่ว่าสิ่งที่เธอกำลังจะทำคือการหยิบยื่นมีดให้กับมหาโจรเพื่อกลับมาแทงซ้ำที่แผลเดิมให้ลึกกว่าเดิมเงิน 100,000 บาทจากน้ำพักน้ำแรงทั้งชีวิตของแม่ถูกโอนออกไปจากบัญชีของขวัญเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสวินาทีนั้น
เธอก็รู้สึกเหมือนหัวใจของเธอก็ถูกโอนตามไปด้วย ในพาร์ทที่แล้วเราทิ้งท้ายไว้ที่ความหวังริบหรี่จากการช่วยเหลือของบุคคลที่อ้างว่าเป็นฝ่ายความปลอดภัย แต่ความจริงที่น่าสะพรึงกลัวกำลังจะเปิดเผยตัวตนของมันออกมาในไม่กี่นาทีต่อจากนี้ ขวัญนั่งจ้องหน้าจอเทเลแกรมอย่างไม่วางตา ทุกครั้งที่มีเสียงแจ้งเตือนดังขึ้น หัวใจของเธอจะกระดอนขึ้นมาถึงคอหอย บุคคลที่อ้างว่าเป็นฝ่ายตรวจสอบ บอกให้เธอรอการประมวลผลระบบเพียง 15 นาที แต่ 15 นาทีนั้นผ่านไปอย่างเชื่องช้าเหมือนยาวนานเป็นปี เธอเดินวนไปวนมาในห้องสี่เหลี่ยมที่เริ่มรู้สึกว่ามันแคบลงเรื่อยๆ อากาศรอบตัวดูเหมือนจะเบาบางจนเธอต้องสูดหายใจเข้าลึกๆอยู่บ่อยครั้ง ความคิดในหัวตีกันวุ่นวายระหว่างความเชื่อมั่นว่าเงินจะได้คืนกับความกลัวสุดขีดว่าเธอเพิ่งทำสิ่งที่พลาดที่สุดในชีวิตลงไป และแล้วข้อความสุดท้ายจากบุคคลปริศนาก็เด้งขึ้นมา แต่มันไม่ใช่สลิปการโอนเงินคืน แต่มันคือคำถามที่ว่า ขวัญยังมีเงินเหลือในบัญชีอื่นอีกไหม เพราะตอนนี้ระบบต้องการเงินประกันเพิ่มอีก 50,000 บาท เพื่อยืนยันตัวตนขั้นสุดท้าย ก่อนจะปล่อยยอดเงินล้านกลับคืนมา ขวัญรู้สึกเหมือนมีมือที่มองไม่เห็นมาบีบคอเธอจนพูดไม่ออก เธอพิมพ์ตอบไปด้วยมือที่สั่นจนแทบควบคุมไม่ได้ว่า เธอไม่มีเหลือแล้วจริงๆ นั่นคือเงินก้อนสุดท้ายที่แม่ส่งมาให้ หลังจากประโยคนี้ส่งไป สิ่งที่เธอได้รับกลับมาคือความว่างเปล่า บัญชีที่อ้างว่าเป็นฝ่ายตรวจสอบถูกลบออกไปต่อหน้าต่อตา รูปโปรไฟล์หายไปกลายเป็นเพียงความว่างเปล่า และเมื่อเธอกดกลับไปดูแชทของวิน ชายหนุ่มที่เธอเคยฝากหัวใจไว้ว่า เขาก็ได้บล็อกเธอไปแล้วเช่นกัน ความเงียบที่เกิดขึ้นในนาทีนั้น มันดังยิ่งกว่าเสียงระเบิด ขวัญทิ้งตัวลงนั่งกับพื้นห้องอย่างคนหมดแรง น้ำตาที่พยายามกลั้นไว้ ไหลพรากออกมาอย่างไม่มีทางกั้น มันไม่ใช่แค่น้ำตาของความเสียดายเงิน แต่มันคือน้ำตาของความอับอาย ความโง่เขลา และความเจ็บปวดที่ถูกคนที่รักที่สุดและไว้ใจที่สุด หักหลังอย่างเลือดเย็น จิตวิทยาของมิจฉาชีพมักจะเล่นกับความหวังของคนเสมอ และเมื่อความหวังนั้นพังทลายลง สิ่งที่เหลืออยู่คือความว่างเปล่าที่กัดกินตัวตน ขวัญมองโทรศัพท์ในมือด้วยความรู้สึกขยะแขยง ทุกคำหวานที่เคยอ่าน ทุกประโยคที่บอกว่าเราจะสร้างอนาคตด้วยกัน มันคือยาพิษที่เคลือบน้ำตาลเอาไว้ทั้งสิ้น เธอเริ่มนึกถึงหน้าแม่ นึกถึงเงินแสนนั้นที่เป็นเงินเก็บไว้ใช้ยามเจ็บป่วยของท่าน ความรู้สึกผิดเริ่มถาโถมเข้ามาเหมือนคลื่นยักษ์ที่ซัดทำลายทุกอย่างในชีวิตเธอจนพังพินาศ และในขณะที่เธอกำลังจมดิ่งอยู่นั้น เสียงกริ่งหน้าห้องก็ดังขึ้น พร้อมกับเสียงเรียกที่ทำให้เธอต้องสะดุ้งสุดตัว เพราะนั่นคือเสียงของเจ้าหนี้เงินกู้นอกระบบ ที่เธอไปหยิบยืมมาเพื่อลงทุนในครั้งแรกๆ ซึ่งตอนนี้ถึงกำหนดที่ต้องชำระแล้ว เสียงเคาะประตูที่ดังรัวและหนักหน่วงประหนึ่งจะพังเข้ามาทำให้ขวัญต้องรีบปาดน้ำตา และรวบรวมสติที่กระจัดกระจายอยู่น้อยนิดขึ้นมา ในพาร์ทก่อนเราเห็นความพังพินาศของความหวังสุดท้าย และตอนนี้ความจริงที่โลกภายนอกกำลังบีบคั้นเธอก็เริ่มสำแดงฤทธิ์เดชขวัญค่อยๆเดินไปที่ประตูด้วยใจที่สั่นระรัวเธอรู้ดีว่าหลังประตูบานนั้นคือความจริงที่เธอพยายามวิ่งหนีมาตลอด เจ้าหนี้ที่เคยพูดจาดีตอนที่เธอกู้เงิน ตอนนี้กลับกลายเป็นคนละคน คำพูดหยาบคายและคำขู่เข็นดังลอดเข้ามาในห้อง ขวัญได้แต่บอกผ่านประตูไปด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่า ขอเวลาอีก2-3 วัน แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือคำอาฆาตที่ทำให้เธอหวาดกลัวจนตัวสั่น เมื่อเสียงฝีเท้าจากไป ความเงียบก็กลับมาปกคลุมห้องอีกครั้ง แต่มันไม่ใช่ความเงียบที่สงบสุข แต่มันคือความเงียบที่เตรียมพร้อมสำหรับพายุลูกใหญ่กว่าเดิม ขวัญกลับมานั่งที่เดิม จ้องมองยอดเงินในแอปพลิเคชันธนาคารที่เหลือเพียงเลขหลักสิบกับหนี้สินรวมทุกทางที่พุ่งทะลุหลักล้านบาทไปแล้ว กระบวนการทางจิตวิทยาของเหยื่อที่ถูกหลอกจนหมดตัว มักจะผ่านช่วงเวลาของการโทษตัวเองอย่างรุนแรง ขวัญเริ่มตั้งคำถามกับทุกการตัดสินใจของเธอทำไมเธอถึงไม่เอะใจทำไมเธอถึงยอมเชื่อคนในหน้าจอมากกว่าเพื่อนสนิท และที่เจ็บปวดที่สุดคือทำไมเธอถึงกล้าโกหกแม่ ความปิดบาปนี้มันใหญ่หลวงจนเธอรู้สึกว่าตัวเองไม่คู่ควรที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไป ความคิดด้านมืดเริ่มคืบคลานเข้ามาในหัวใจที่บอบช้ำ เธอเดินไปที่หน้าต่าง มองลงไปยังพื้นเบื้องล่าง
ความสูงจากชั้น 12 ดูเหมือนจะเป็นทางออกที่ง่ายที่สุดสำหรับความทุกข์ที่เธอกำลังแบกอยู่ แต่ในเสี้ยววินาทีที่เธอกำลังหมดหวัง เสียงแจ้งเตือนจากเทเลแกรมก็ดังขึ้นอีกครั้ง ขวัญไม่อยากจะเปิดดู แต่มันคือความเคยชินที่เลือกไม่ได้ เมื่อเธอกดเข้าไปดู มันไม่ใช่ข้อความจากวินหรือมิจฉาชีพคนไหน แต่มันคือข้อความจากกลุ่มลับกลุ่มหนึ่งที่ใช้ชื่อว่าเหยื่อจากรักลวงออนไลน์ ในนั้นมีสมาชิกนับร้อยคนที่แชร์เรื่องราวคล้ายๆกับเธอ บางคนโดนไปหลักแสน บางคนโดนไปหลายล้าน ขวัญเริ่มนั่งอ่านข้อความเหล่านั้นด้วยหัวใจที่เริ่มเต้นเป็นจังหวะปกติขึ้นมาบ้าง เธอพบว่าเธอไม่ใช่คนเดียวที่โง่ หรือคนเดียวที่หลงเชื่อคำลวง แต่มันมีกระบวนการระดับสากลที่เชี่ยวชาญการปั่นหัวคนโดยเฉพาะ การได้เห็นว่ามีคนอื่นที่เผชิญชะตากรรมเดียวกัน คือจิตวิทยาการเยียวยาเบื้องต้นที่ทำให้เหยื่อรู้สึกว่าตัวเองยังมีพวกพ้อง ขวัญเริ่มพิมพ์เรื่องราวของเธอลงในกลุ่มนั้นเป็นครั้งแรก เธอเล่าตั้งแต่วันแรกที่เจอวิน จนถึงนาทีที่เธอโอนเงินของแม่ เมื่อเธอกดส่ง ข้อความให้กำลังใจมากมายก็หลั่งไหลเข้ามา มีสมาชิกคนหนึ่งทักแชทส่วนตัวมาหาเธอและบอกว่า อย่าเพิ่งยอมแพ้นะขวัญ เงินเสียไปแล้วหาใหม่ได้ แต่ชีวิตเรามีค่ามากกว่านั้น และที่สำคัญ เราต้องรวมตัวกันเพื่อลากคอคนพวกนี้มาลงโทษให้ได้ คำพูดนั้นเหมือนจุดไฟในตัวขวัญให้ลุกโชนขึ้นมาอีกครั้ง จากความเศร้าโศกเริ่มเปลี่ยนเป็นความโกรธแค้นที่ทรงพลัง ขวัญตัดสินใจว่าจะไม่หนีอีกต่อไป เธอเริ่มรวบรวมหลักฐานทั้งหมดที่มี ไม่ว่าจะเป็นประวัติการแชท สลิปการโอนเงิน และรูปถ่ายต่างๆที่วินเคยส่งมาให้ แต่ในขณะที่เธอกำลังรวบรวมหลักฐานอยู่นั้น เธอก็ไปเจอกับรูปหนึ่งที่วินเคยส่งมา เป็นรูปห้องพักของเขาที่เขาอ้างว่าอยู่ที่สาทร แต่คราวนี้ขวัญไม่ได้มองแค่ความสวยงาม เธอสังเกตเห็นเงาสะท้อนในกระจกบานเล็กๆที่หลังห้อง มันคือใบหน้าของใครสักคนที่ยืนถือโทรศัพท์อยู่ และคนคนนั้นไม่ใช่ในแบบเกาหลีที่เธอเคยเห็นในรูปโปรไฟล์ แต่มันคือใบหน้าของคนที่เธอคุ้นเคยอย่างประหลาด ใบหน้าที่ทำให้เธอต้องมือสั่น และหัวใจหยุดเต้นไปชั่วขณะ ใบหน้าสะท้อนในกระจกบานเล็กนั้น เหมือนเข็มพันเล่มที่ทิ่มแทงลงบนดวงตาของขวัญ มือที่ถือสมาร์ทโฟนสั่นเทาจนแทบจะทำเครื่องหลุดมือ ในพาร์ทที่แล้ว ขวัญได้พบเบาะแสสำคัญจากเงาสะท้อนที่มิจฉาชีพเผลอทิ้งไว้ และตอนนี้เธอกำลังจ้องมองใบหน้าของคนที่เธอรู้จักดี ใบหน้าที่เธอเคยเห็นในงานเลี้ยงบริษัทเมื่อปีก่อน เขาคือเก่ง อดีตเพื่อนร่วมงานรุ่นน้องที่เคยทำงานในแผนกบัญชีคนนั้นเอง ความทรงจำย้อนกลับมาเหมือนภาพยนตร์ที่ฉายซ้ำ เก่งเป็นคนเงียบๆ สุภาพ และดูตั้งใจทำงาน เขาลาออกไปเมื่อ 6 เดือนก่อน โดยบอกว่าจะไปทำธุรกิจส่วนตัว ขวัญจำได้ว่าเธอเป็นคนหนึ่งที่ร่วมลงขันเลี้ยงส่ง และอวยพรให้เขาโชคดี แต่ใครจะคิดว่าธุรกิจส่วนตัวที่เขาพูดถึง คือการใช้ข้อมูลความลับและความอ่อนแอของเธอ มาสร้างเป็นบทละครเพื่อขูดเลือดขูดเนื้อเธอจนหมดตัว จิตวิทยาการถูกหลอกโดยคนแปลกหน้านั้นเจ็บปวดแล้ว แต่การถูกหลอกโดยคนที่เคยยิ้มให้กัน และรู้ว่าเราเป็นคนยังไง มันคือความเจ็บปวดที่ไร้ทางเยียวยา ขวัญพยายามรวบรวมสติ เธอเริ่มตรวจสอบความเชื่อมโยงในอดีต เธอจำได้ว่าเก่งมักจะชอบมาชวนคุยเรื่องการออมเงิน และเธอก็เคยเล่าให้ฟังอย่างภูมิใจ ว่าเธอผ่อนคอนโดใกล้จะหมด และมีเงินเก็บก้อนใหญ่ ทุกคำพูดที่เธอเคยระบายความเหงาให้เขาฟังในฐานะเพื่อนร่วมงานรุ่นน้อง ถูกเขานำไปบันทึกไว้เพื่อออกแบบตัวละครวิน ให้กลายเป็นชายในฝันที่จะเข้ามากระซวกหัวใจเธอได้อย่างแม่นยำ ขวัญรู้สึกคลื่นไส้จนต้องวิ่งไปอาเจียนในห้องน้ำ เธอรู้สึกขยะแขยงตัวเองที่ปล่อยให้คนใกล้ตัวเข้ามาทำลายชีวิตได้ถึงขนาดนี้ แต่ความโกรธแค้นทำให้เธอไม่หยุดอยู่แค่นั้น ขวัญเริ่มทำตัวเป็นนักสืบ เธอใช้ชื่อปลอมและบัญชีเทเลกราฟใหม่ที่สร้างขึ้นเพื่อเฝ้าติดตามความเคลื่อนไหวของวิน หรือในที่นี้ก็คือเก่ง เธอพบว่าเขายังคงใช้วิธีเดิมๆในการหลอกล่อเหยื่อรายใหม่ในกลุ่มการลงทุนอื่นๆ ขวัญนั่งจ้องข้อความที่เขาพิมพ์ตอบโต้กับเหยื่อคนใหม่ คำพูดที่เขาใช้มันช่างเหมือนกับที่เคยใช้กับเธอยิ่งนัก คำว่าเรา คำว่าอนาคต และคำว่าเชื่อใจ มันถูกพ่นออกมาจากคีย์บอร์ดของฆาตกรทางเศรษฐกิจที่เลือดเย็นที่สุด ขวัญตัดสินใจติดต่อเพื่อนที่ยังทำงานอยู่ในบริษัทเดิม เพื่อขอที่อยู่ล่าสุดของเก่งที่เคยแจ้งไว้ในฝ่ายบุคคล เธอต้องวางแผนอย่างระมัดระวัง เพราะตอนนี้เก่งคือสัตว์ร้ายที่กำลังระแวงภัย การจะลากคอเขาออกมาจากหลังม่านสีเทานี้ ขวัญรู้ดีว่าเธอไม่สามารถทำคนเดียวได้ เธอเริ่มส่งหลักฐานทั้งหมดที่มี ทั้งรูปภาพสะท้อนในกระจก
ข้อมูลเส้นทางการโอนเงินที่เชื่อมโยงกับบัญชีม้าที่เธอสืบจนเจอว่ามีความเกี่ยวข้องกับคนรอบตัวเก่งส่งตรงไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจไซเบอร์ที่เธอได้คอนแทคมาจากกลุ่มผู้เสียหายใจของเธอนั้นเต้นรัวด้วยความหวังที่ปนไปกับความสยดสยองเพราะเธอรู้ดีว่าการเปิดโปงครั้งนี้อาจนำพาเธอไปสู่จุดที่อันตรายยิ่งกว่าเดิมหากเก่งรู้ตัวว่าเธอกำลังไล่ล่าเขาอยู่ ความเงียบเชียบของยามค่ำคืนในเมืองใหญ่ ดูจะน่ากลัวกว่าที่เคยเป็น เมื่อขวัญรู้แล้วว่าศัตรูที่แท้จริงไม่ใช่ใครที่ไหน แต่คือคนที่เคยนั่งโต๊ะถัดจากเธอ ในพาร์ทที่แล้ว เราเห็นการเริ่มขุดรากถอนโคนมิจฉาชีพที่ซ่อนตัวอยู่ใต้ใบหน้าที่คุ้นเคย และตอนนี้ขวัญกำลังก้าวเข้าสู่กระบวนการที่บีบคั้นหัวใจที่สุด นั่นคือการเผชิญหน้ากับความจริงที่ว่า เงินทุกบาทของเธออาจจะไม่มีวันได้กลับคืนมา แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่เธอต้องการที่สุดในตอนนี้ สิ่งที่เธอต้องการคือความยุติธรรม ขวัญนั่งอยู่ในสถานีตำรวจไซเบอร์ แสงไฟนีออนที่สว่างจ้าทำให้เธอเห็นสีหน้าเคร่งเครียดของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่กำลังตรวจสอบพยานหลักฐานที่เธอรวบรวมมา ข้อมูลที่เธอให้นั้นละเอียดมากพอที่จะทำให้เจ้าหน้าที่เริ่มขออนุมัติหมายจับ แต่คำพูดของนายตำรวจคนหนึ่งกลับทำให้เธอต้องใจสลายซ้ำสอง เขาบอกว่าถึงเราจะจับตัวเก่งได้ แต่เงินส่วนใหญ่มักจะถูกฟอกและโอนออกไปยังบัญชีต่างประเทศผ่านสกุลเงินดิจิทัลไปเกือบหมดแล้ว โอกาสที่จะได้เงิน1 ล้านบาทนั้นมีไม่ถึง 5%ประโยคนั้นเหมือนค้อนขนาดใหญ่ที่ทุบลงบนความหวังที่เหลืออยู่เพียงน้อยนิดของเธอ ขวัญนั่งพิงพนักเก้าอี้ด้วยความรู้สึกหมดเรี่ยวแรง ความเป็นจริงเรื่องหนี้สินพุ่งเข้าใส่เธออีกครั้งเจ้าหนี้นอกระบบเริ่มส่งรูปถ่ายหน้าคอนโดของเธอมาในมือถือเป็นสัญญาณเตือนว่าพวกมันรู้แล้วว่าเธออยู่ที่ไหนความปลอดภัยในชีวิตของเธอกำลังสั่นคลอนในขณะที่คนโกงยังคงเสวยสุขบนกองเงินที่แลกมาด้วยหยดน้ำตาของเธอจิตวิทยาของเหยื่อในขั้นนี้คือการตกอยู่ในสภาวะคับข้องใจอย่างรุนแรงเธออยากจะตะโกนก้องออกมาให้คนทั้งโลกได้รับรู้ถึงความอายุติธรรมนี้ในระหว่างที่เธอกำลังนั่งสิ้นหวังอยู่นั้นโทรศัพท์ของเธอก็สั่นแจ้งเตือนมันเป็นข้อความจากแม่ขวัญไม่กล้ากดอ่านเพราะความรู้สึกผิดยังคงกัดกินใจแต่สุดท้ายเธอก็ตัดสินใจเปิดดูข้อความนั้นมีเพียงสั้นๆว่าลูกขวัญถ้าเหนื่อยก็กลับบ้านเรานะแม่ทำกับข้าวไว้รอเงินทองมันของนอกกายหาใหม่เมื่อไหร่ก็ได้แต่แม่มีลูกคนเดียวแม่เสียไม่ได้จริงๆน้ำตาที่แห้งเหือดไปแล้วไหลพรากออกมาอีกครั้งขวัญสะอึกสะอื้นกลางสถานีตำรวจจนคนรอบข้างหันมามองความรักที่แท้จริงจากแม่ที่เธอเคยมองข้ามและกล้าที่จะโกหกกลับเป็นสิ่งเดียวที่โอบกอดเธอไว้ในวันที่เธอพังพินาศที่สุดขวัญเช็ดน้ำตาและตัดสินใจทำในสิ่งที่ยากที่สุดเธอพิมพ์ข้อความกลับไปหาเก่งผ่านบัญชีวินเดิมที่เขาเคยบล็อกเธอไปแต่คราวนี้เธอใช้ช่องทางอื่นทักไปหาเขาด้วยประโยคที่ว่าฉันรู้ว่าเป็นเธอเก่งเรามาคุยกันหน่อยไหมก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไปขวัญต้องการใช้จิตวิทยาการกดดันเพื่อให้เก่งเผยจุดอ่อนออกมาเธอรู้ดีว่าเก่งเป็นคนขี้ขลาดและชอบเอาชนะถ้าเธอกระตุ้นเขาด้วยความจริงเขาอาจจะทำบางอย่างที่ส่งผลดีต่อรูปคดีและในนาทีนั้นเองการตอบกลับจากอีกฝ่ายก็ปรากฏขึ้นมันไม่ใช่คำขอโทษแต่มันคือคำท้าทายที่เย็นเยียบว่าต่อให้พี่รู้ว่าเป็นผมพี่ก็ทำอะไรไม่ได้หรอกเพราะหลักฐานที่พี่มีมันก็แค่เศษเสี้ยวของสิ่งที่ผมสร้างไว้เตรียมใจไว้เถอะขวัญเพราะสิ่งที่พี่เสียไปมันแค่เริ่มต้นเท่านั้นคำท้าทายที่ไร้ความปราณีจากเก่งผ่านข้อความนั้นทำให้ความกลัวที่เคยมีในใจของขวัญแปลเปลี่ยนเป็นความเย็นเยียบที่มุ่งมั่นในพาร์ทที่แล้วเราเห็นความจริงที่ถูกเปิดเผยว่ามิจฉาชีพคือคนใกล้ตัวและตอนนี้ขวัญไม่ได้เป็นเพียงเหยื่อที่รอความตายอีกต่อไปเธอตัดสินใจสวมบทบาทนักแสดงที่เก่งที่สุดเพื่อล่อคนทรยศออกมาจากมุมมืดขวัญสูดลมหายใจเข้าลึกๆก่อนจะพิมพ์ตอบกลับไปหาเก่งด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือผ่านตัวอักษรเธอแซงทำเป็นว่าเธอหมดทางไปแล้วจริงๆและเธอกลัวพวกเจ้าหนี้นอกระบบจนแทบเสียสติเธออ้อนวอนขอพบเขาเป็นครั้งสุดท้ายโดยอ้างว่าเธอแอบซ่อนทองคำแท่งไว้อีก15 บาทที่ไม่ได้แจ้งใครและเธอพร้อมจะยกให้เขาหมดเลยถ้าเขาช่วยพาเธอหนีไปจากที่นี่นี่คือจิตวิทยาการใช้ความโลภย้อนกลับไปจัดการมิจฉาชีพขวัญรู้ดีว่าคนอย่างเก่งไม่มีวันพอ
และทองคำ15 บาทคือเหยื่ออันโอชะที่ใหญ่พอที่ทำให้เขาละทิ้งความระมัดระวัง เก่นหายไปนานเกือบชั่วโมงก่อนจะตอบกลับมาพร้อมนัดแนะสถานที่เป็นลานจอดรถร้างแถวชานเมืองในยามวิกาลขวัญรีบส่งข้อมูลนี้ให้เจ้าหน้าที่ไซเบอร์ทันทีแผนการจับกุมถูกวางอย่างรัดกุมในค่ำคืนนั้นขวัญนั่งอยู่ในรถของเจ้าหน้าที่หัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบจะทะลุออกมานอกอกความกดดันมหาศาลถาโถมเข้ามาเมื่อเธอเห็นรถยนต์คันคุ้นตาเลี้ยวเข้ามาในจุดนัดพบภาพที่ปรากฏเบื้องหน้าคือชายหนุ่มที่ดูภูมิฐานสวมเสื้อเชิ้ตแบรนด์เนมราคาแพงที่ซื้อมาจากหยดน้ำตาของเธอเก่งก้าวลงจากรถด้วยท่าทางลำพองใจเขาเดินตรงมาที่รถของขวัญพร้อมรอยยิ้มที่เธอเคยคิดว่ามันคือความจริงใจแต่ในวินาทีที่เขากำลังจะเอื้อมมือมาเปิดประตูรถเพื่อรับเหยื่อก้อนสุดท้ายแสงไฟสปอตไลท์จากรถตำรวจหลายคันก็สว่างวาบขึ้นพร้อมกันเสียงสั่งให้หยุดและมอบตัวดังสนั่นไปทั่วบริเวณเก่งหน้าถอดสีความมั่นใจที่เคยมีพังทลายลงในพริบตาเขาพยายามจะวิ่งหนีแต่ก็ไม่รอดพ้นการจับกุมของเจ้าหน้าที่ขวัญเปิดประตูรถก้าวลงมามองใบหน้าของชายที่ทำลายชีวิตเธอเป็นครั้งสุดท้ายสายตาที่เธอมองเขาไม่ใช่สายตาของความแค้นแต่มันคือสายตาของความสมเพชที่เห็นมนุษย์คนหนึ่งยอมทิ้งศักดิ์ศรีเพื่อแลกกับเศษเงินที่ขโมยมาทว่าในขณะที่เก่งถูกใส่กุญแจมือเขากลับตะโกนใส่หน้าเธอว่าต่อให้จับเขาได้เงินเหล่านั้นก็ไม่มีวันกลับคืนมาหาเธอหรอกและนั่นคือความจริงที่ขวัญต้องเผชิญในนาทีถัดจากนี้ภายใต้แสงไฟสลัวในห้องสอบสวนความจริงทั้งหมดถูกขยายความออกมาจากปากของเก่งอย่างน่าสยดสยองเขาไม่ได้ทำคนเดียวแต่ทำเป็นขบวนการโดยมีฐานปฏิบัติการอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านเงินของขวัญถูกฟอกผ่านคาสิโนออนไลน์และเปลี่ยนเป็นเหรียญดิจิทัลจนยากจะติดตามสิ่งที่เก่งพูดไว้เป็นความจริงที่เจ็บปวดที่สุดคือเธออาจจะไม่ได้เงินคืนแม้แต่บาทเดียวแต่ในความพินาศย่อยยับนั้นขวัญกลับค้นพบสัจธรรมบางอย่างที่เงินล้านก็ซื้อไม่ได้นี่คือบทสรุปที่สะท้อนให้เห็นถึงกระจกแห่งกรรมที่กำลังเริ่มทำงานอย่างเที่ยงตรงเก่งถูกดำเนินคดีในข้อหาฉ้อโกงประชาชนและนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์ทรัพย์สินทั้งหมดที่เขาเคยอวดอ้างในโลกโซเชียลถูกยึดทรัพย์เพื่อขายทอดตลาดชีวิตที่เคยดูหรูหราของเขาจบลงในกรงขังที่แคบและมืดมิดความโดดเดี่ยวที่เขาเคยใช้เป็นเครื่องมือหล่อล่อขวัญบัดนี้มันได้กลายเป็นความจริงที่เขาต้องเผชิญไปตลอดชีวิตการติดคุกโดยไม่มีใครแม้แต่คนเดียวที่จะเหลียวแลมิจฉาชีพที่ถูกทิ้งอย่างเขาสำหรับขวัญทางรอดของเธอไม่ได้เริ่มต้นที่การได้เงินคืนแต่มันเริ่มที่การยอมรับความจริงเธอตัดสินใจขายคอนโดที่ผ่อนมาครึ่งชีวิตเพื่อใช้หนี้สินทั้งหมดแม้มันจะทำให้เธอต้องกลับไปเริ่มจากศูนย์ในวัย35แต่เธอก็รู้สึกเบาสบายอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนขวัญหิ้วกระเป๋าเดินทางเพียงใบเดียวกลับไปยังบ้านเกิดในต่างจังหวัดทันทีที่เธอเห็นหน้าแม่ที่มารอรับที่สถานีรถไฟความเข้มแข็งที่เธอพยายามสร้างมาตลอดก็พังทลายลงเธอกอดแม่พร้อมกับร้องไห้อย่างหนักแม่ไม่ได้ซ้ำเติมหรือถามถึงเงินแสนที่หายไปแม้แต่คำเดียวท่านเพียงแค่ลูบหัวเธอบางๆแล้วบอกว่ากลับมาเริ่มต้นใหม่ที่บ้านเรานะลูกข้าวปลาในนาเราก็มีพอเลี้ยงตัวความอบอุ่นที่แท้จริงนี้เองที่เป็นพลังใจให้ขวัญก้าวข้ามผ่านฝันร้ายไปได้บทเรียนครั้งนี้สอนให้รู้ว่าจิตวิทยาของความเหงาเป็นอาวุธที่ร้ายแรงที่สุดเมื่อมันถูกใช้โดยคนไร้หัวใจมิจฉาชีพไม่ได้มองหาคนโง่แต่มองหาคนที่กำลังต้องการความรักเพื่อใช้จุดนั้นเป็นทางเข้าสู่กระเป๋าเงินต่างความจริงที่ซ่อนอยู่หลังม่านสีเทาในวันนี้คือเงินทองที่เสียไปอาจสร้างใหม่ได้ด้วยมือของเราเองแต่ความเชื่อมั่นในตัวเองและความรักจากคนในครอบครัวคือสิ่งที่เราต้องรักษาไว้ให้มั่นที่สุดอย่าปล่อยให้คำว่าเราจากคนในหน้าจอมาพรากความสุขที่แท้จริงไปจากชีวิตปัจจุบันของคุณบทสรุปของขวัญอาจจะจบลงด้วยความร่ำรวยแต่จบลงด้วยความตื่นรู้และการมีชีวิตอยู่ด้วยความระมัดระวังเพราะในโลกที่เต็มไปด้วยม่านบังตาความจริงใจคือสิ่งเดียวที่หาไม่ได้จากแอปพลิเคชันใดๆขอบคุณที่ติดตามรับฟังเรื่องราวในวันนี้แล้วพบกันใหม่ในความจริงเรื่องต่อไปเพราะความจริงมักถูกซ่อนไว้หลังม่านกับรายการหลังม่านสีเทาสำหรับวันนี้สวัสดีครับ